ช่วงบ่ายๆนะครับเตรียมตัวไปหาน้องท็อปหนองสะเดาคลาสสิกที่หนองแคครับตอนนี้ก็ยังอยู่กับพี่อาร์ตตาไว้อยู่นะครับผมนี่ ได้ของเล่นใหม่ๆ โอ้โหได้ของเล่นใหม่ๆด้วยนี่น้องเขาซีดแบกอีกแล้วเหรอพี่อาร์ต แบกหลายโลเลยครับ โอ้โห ไม่แตกก็แบกไม่หยุด โอ้โหพี่อาร์ตขอแถมของเล่นไปให้แบบโอ้โหเยอะมากนี่หมวกได้หมวกอีกใบหนึ่ง ไม่เทมเลยเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลยนะครับโอ้โหขอบคุณพี่อาร์ตมากๆเลยนะครับที่ฝากพี่อาร์ตนี่ไม่ต่ำกว่า3 เดือนได้เนาะ ใช่ครับ คือชอบอ่ะแล้วนี่น้องอ๊อฟก็อยู่เหมือนกันนะช่างอ๊อฟนี่ช่างประจำตัวของพี่อาร์ตเขาครับแหมแจ๋วเลย แบก โอ้โหแจ๋วเลยนี่ข้างๆก็บ้านน้องอีกหลังหนึ่งก็เป็นรถคลาสสิกหมดนะตอนนี้ก็อยู่รวมกันโน่นน้องๆอยู่ในด้านนู้นนะครับผมโอ้โหแจ๋วไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อไปหาน้องท็อปเดี๋ยวพี่อาร์ตตามไปอีกทีเนาะ ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมีงานบริจาคของอะไรกันช่วยกันโอเคครับผมก็ทาสีโรงเรียนอะไรเนาะ ครับผม รักนะ รักเลยจุ๊บ